คุณเคยได้ยินเรื่องของบาปที่ทำบุญเท่าไหร่ก็ล้างไม่ได้ไหมคะบาปที่เมื่อทำลงไปแล้วต่อให้คุณเคยสร้างบุญบารมีมามหาศาลแค่ไหนก็ไม่อาจชดใช้ได้บาปที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันคือกรรมตัดรอนที่จะปิดตายประตูสวรรค์และหนทางสู่พระนิพพานของคุณในชาตินี้ไปตลอดกาลวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอนันตริยกรรมทั้ง5ประการบาปที่หนักที่สุดในพระพุทธศาสนาซึ่งผู้ที่กระทำมีจุดหมายปลายทางเพียงสถานเดียวคืออเวจีมหานรกสวัสดีค่ะในความเชื่อทางพุทธศาสนาเราต่างรู้กันดีว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอแต่รู้ไหมคะว่าในบรรดากรรมชั่วทั้งหลายมีกรรมอยู่ประเภทหนึ่งที่ถูกจัดว่าที่สุดของความชั่วร้ายกรรมชนิดนี้มีชื่อว่าอนันตริยกรรมซึ่งแปลตรงๆคือกรรมที่ให้ผลโดยไม่มีอะไรขั้นความหมายของมันน่ากลัวมากนะคะเพราะมันหมายความว่าทันทีที่ใครก็ตามพลั้งเผลอทำกรรมข้อใดข้อหนึ่งใน5ข้อนี้ลงไปผลของมันจะส่งตรงถึงตัวอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุดหลังความตายโดยไม่มีบุญกุศลใดๆที่เคยทำมาสามารถเข้ามาช่วยหรือขวางทางได้เลยมันคือกรรมที่ตัดรอนทุกหนทางไปสู่ภพภูมิที่ดีและตัดโอกาสการบรรลุธรรมในชาตินั้นโดยสิ้นเชิงพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าคนที่ทำอนันตริยกรรมจะถูกห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเมื่อตายไปมีเพียงอเวจีมหานรกเป็นที่ไปเท่านั้นเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมาขู่ให้กลัวแต่เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่จริงในพระไตรปิฎกเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ชี้ให้เห็นผลของการกระทำที่เลวร้ายที่สุดเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะว่าอนันตริยกรรมทั้ง5ประการมีอะไรบ้างอนันตริยกรรมข้อที่1มาตุฆาตการฆ่ามารดาข้อแรกที่หนักหน่วงที่สุดข้อหนึ่งมาตุฆาตแปลตรงตัวคือการตั้งใจฆ่าแม่ผู้ให้กำเนิดของตัวเองในทางพระพุทธศาสนาแม่คือพระอรหันต์ของบ้านท่านคือผู้มีพระคุณสูงสุดการกระทำใดๆที่ล่วงเกินท่านก็ถือเป็นบาปหนักแล้วแต่การลงมือปลิดชีวิตผู้เป็นแม่ของตัวเองนั้นถูกจัดว่าเป็นบาปที่เลวร้ายที่สุดทำในการฆ่าแม่ถึงเป็นบาปที่หนักขนาดนี้ก็เพราะคุณของท่านยิ่งใหญ่เกินกว่าจะประเมินได้ค่ะท่านอุ้มท้องเรามา9 เดือนพอเราเกิดมาท่านก็คือคนที่ป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้โดยไม่รังเกียจการทำลายชีวิตของบุคคลผู้เปี่ยมด้วยพระคุณขนาดนี้จึงเหมือนกับการทำลายรากเหง้าของตัวเองเป็นการกระทำที่อกตัญญูอย่างที่สุดแม้ในพระไตรปิฎกจะไม่มีเรื่องของคนที่ทำมาตุฆาตโดยตรงแต่มีเรื่องที่ใกล้เคียงคือเรื่องขององคุลิมานตอนที่ยังเป็นมหาโจรท่านฆ่าคนไปแล้ว999ศพและเป้าหมายคนต่อไปคนที่ 1,000 ก็คือแม่ของท่านเองในวินาทีที่องคุลิมานกำลังจะวิ่งเข้าไปฆ่าแม่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปขวางไว้และทรงใช้พระเมตตาเทศนาโปรดจนองคุลิมานได้สติทิ้งดาบและขอบวชในที่สุดเรื่องนี้ชี้ให้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะว่าถ้าวินาทีนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปไม่ทันองคุลิมานจะก่อกรรมมาตุฆาตสำเร็จและอนาคตบนเส้นทางธรรมของท่านก็จะดับวูบลงทันทีในชาตินั้นจะไม่มีวันได้เป็นพระอรหันต์อนันตริยกรรมข้อที่2ปิตุฆาตการฆ่าบิดาถัดจากแม่ก็คือพ่อค่ะบาปหนักลำดับต่อมาคือปิตุฆาตหรือการตั้งใจฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิดพ่อคือผู้มีพระคุณอย่างสูงเป็นเสาหลักของครอบครัวการฆ่าพ่อจึงเป็นอีกหนึ่งการกระทำที่อกตัญญูอย่างรุนแรงและสำหรับบาปข้อนี้มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนานั่นคือเรื่องของพระเจ้าอาชาติศัตรูพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์ผู้เป็นพระโสดาบันแต่เจ้าชายอาชาติศัตรูกลับไปคบหากับพระเทวทัตและถูกยุยงให้ชิงราชสมบัติด้วยการฆ่าพ่อตัวเองเสียความหวาดระแวงทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรู
สั่งขังและทรมานพระราชบิดาจนสวรรคตในคุกและในวันเดียวกันนั้นเองโอรสของพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ประสูติวินาทีที่ได้อุ้มลูกของตัวเองทำให้พระองค์นึกถึงความรักที่พ่อเคยมีให้และตระหนักได้ถึงความผิดมหันต์ที่ได้ทำลงไปตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าอาชาติศัตรูต้องใช้ชีวิตอย่างทรมานบรรทมไม่เคยหลับสนิทจนในที่สุดก็ตัดสินใจไปเข้าเฝ้าสารภาพบาปกับพระพุทธเจ้าหน้าที่แห่งนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดจนพระเจ้าอาชาติศัตรูเลื่อมสายอย่างหมดหัวใจแต่หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับเหล่าภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระราชานี้ได้ถูกขุดรอนเสียแล้วหากพระองค์ได้ไม่ฆ่าพ่อผู้เป็นพระอริยบุคคลวันนี้พระองค์คงจะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันบนอาสนะนี้เองนี่คือผลที่ชัดเจนที่สุดของอนันตริยกรรมค่ะแม้จะสำนึกผิดอย่างจริงใจทำบุญใหญ่หลวงแค่ไหนบาปปิตุฆาตก็ได้ปิดกั้นหนทางบรรลุธรรมของพระองค์ในชาตินั้นไปแล้วและมีพุทธธรรมนายว่าท่านยังคงต้องไปชดใช้กรรมในนรกเป็นเวลานานถึง 60,000 ปีเลยทีเดียวอนันตริยกรรมข้อที่ 3 อรหันตฆาตการฆ่าพระอรหันต์บาปลำดับที่ 3 คืออรหันตฆาตหรือการตั้งใจฆ่าพระอรหันต์พระอรหันต์คือผู้ที่ชำระล้างกิเลสจนหมดสิ้นจิตของท่านบริสุทธิ์ท่านเปรียบเหมือนเนื้อนาบุญที่ดีที่สุดในโลกทำไมถึงเป็นบาปหนักขนาดนั้นก็เพราะพระอรหันต์คือผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาการฆ่าพระอรหันต์จึงไม่ใช่แค่การฆ่าคนบริสุทธิ์1 คนแต่มันคือการทำลายคบเพลิงแห่งธรรมะในพระไตรปิฎกมีเรื่องของกลุ่มโจรที่ถูกจ้างวานให้ไปฆ่าพระมหาโมคคัลลานะเพราะพวกนักบวชนอกศาสนาอิจฉาที่คนหันไปนับถือท่านพวกโจรได้ทุบตีท่านจนกระดูกแหลกละเอียดแม้ท่านจะใช้ฤทธิ์เฮือกสุดท้ายประสานร่างไปทูลลาพระพุทธเจ้าได้แต่สุดท้ายก็ต้องนิพพานส่วนกลุ่มโจรที่ก่อกรรมอรหันตฆาตก็ถูกจับประหารและแน่นอนว่าหลังจากตายไปย่อมต้องดิ่งสู่อเวจีมหานรกอนันตริยกรรมข้อที่ 4 โลหิตุปบาทการทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิตอนันตริยกรรมข้อที่ 4 มีความพิเศษมากค่ะนั่นคือโลหิตุปบาทหมายถึงการตั้งใจทำร้ายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนทำให้พระวรกายของพระองค์หลั่งพระโลหิตออกมาพระพุทธเจ้าคือบุคคลผู้ประเสริฐที่สุดในโลกธาตุพระวรกายของพระองค์จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดการกระทำใดๆที่มีเจตนาทำร้ายพระองค์จึงเป็นบาปที่หนักอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และผู้ที่ได้ชื่อว่าก่อกรรมข้อนี้ก็คือพระเทวทัตด้วยความริษยาและอยากเป็นใหญ่แทนพระพุทธเจ้าท่านพยายามทำร้ายพระพุทธเจ้าหลายครั้งที่นำไปสู่การก่ออนันตริยกรรมก็คือเหตุการณ์ที่เขาคิชกูฏพระเทวทัตแอบขึ้นไปบนยอดเขาและได้รวบรวมกำลังทั้งหมดผลักหินก้อนใหญ่ลงมาหวังจะให้ทับพระพุทธองค์แต่ด้วยพุทธานุภาพก็เกิดเหตุอัศจรรย์มีก้อนหิน2 ก้อนผุดขึ้นมารับไว้ได้ทันแต่แรงกระแทกทำให้สะเก็ดหินชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งกระเด็นไปกระทบที่นิ้วพระบาทจนเกิดแผลและมีพระโลหิตไหลซึมออกมาวินาทีนั้นเองอนันตริยกรรมข้อที่ 4 โลหิตตุปาทก็สำเร็จบริบูรณ์สำหรับพระเทวทัตแม้ในยุคนี้จะไม่มีใครทำกรรมข้อนี้ได้โดยตรงแล้วแต่ครูบาอาจารย์กล่าวไว้ว่าการกระทำบางอย่างมีโทษหนักเทียบเท่ากันเช่นการตั้งใจทุบทำลายพระพุทธรูปพระเจดีย์หรือตัดต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระศาสดาอนันตริยกรรมข้อที่ 5 สังฆเพศการทำสงฆ์ให้แตกแยกและแล้วก็มาถึงอนันตริยกรรมข้อสุดท้ายซึ่งในบางตำราถือว่าหนักที่สุดในบรรดา5 ข้อนั่นคือสังฆเพศหมายถึงการยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยกกันเป็น2 ฝ่ายทำไมการทำให้สงฆ์แตกกันถึงเป็นบาปที่หนักที่สุดก็เพราะคณะสงฆ์คือชุมชนผู้สืบทอดพระศาสนาความสามัคคีของสงฆ์จึงเป็นหัวใจของการดำรงอยู่ของพระศาสนาการทำสังฆเพศจึงเปรียบเหมือนการทุบทำลายเสาหลักของพระศาสนาให้พังลงมาและอีกครั้งค่ะผ
ผู้ที่ก่อกรรมข้อนี้ก็คือพระเทวทัตคนเดิมหลังจากแผนกลิ้งหินล้มเหลวท่านเข้าไปทูลขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติวัตถุ5ประการที่เคร่งครัดสุดโต่งพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธเพราะมันตึงเกินไปไม่ใช่ทางสายกลางพระเทวทัตจึงนำเรื่องนี้ไปประกาศโจมตีว่าพระพุทธเจ้ามักมากปฏิบัติหย่อนยานทำให้มีภิกษุบวชใหม่500รูปหลงเชื่อและแยกตัวตามพระเทวทัตไปณจุดนี้เองอนันตริยกรรมสังฆเพศได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์บั้นปลายชีวิตของพระเทวทัตน่าเวทนามากค่ะท่านป่วยหนักอยู่9เดือนและในช่วงสุดท้ายก็ได้สำนึกผิดอยากจะไปขอมาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายแต่ด้วยผลกรรมอันหนักหน่วงทำให้ท่านไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วเมื่อเดินทางมาถึงสระน้ำหน้าวัดเชตวันขณะที่พยายามจะลุกขึ้นทันใดนั้นแผ่นดินได้แยกออกและสูบร่างของท่านจมลงไปร่างของท่านถูกสูบดิ่งลงสู่อเวจีมหานรกทันทีเพื่อชดใช้กรรมที่ได้ก่อไว้เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้มีไว้ให้เรากลัวนะคะแต่มีไว้เพื่อเตือนสติให้เราเห็นว่าอนันตริยกรรมทั้ง5ประการคือการฆ่าแม่ฆ่าพ่อฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าและทำสงฆ์ให้แตกแยกคือที่สุดของบาปกรรมจริงๆผลของมันคือการตัดรอนทุกโอกาสที่ดีในชาตินั้นโดยสิ้นเชิงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือทุกอย่างมันเริ่มจากจุดเล็กๆในใจเราค่ะความไม่พอใจเล็กๆความอิจฉาริษยาเล็กน้อยหากไม่รีบดับเสียมันก็อาจจะลุกลามจนกลายเป็นไฟเผาตัวเองได้ทางที่ดีที่สุดคือการมีหิริโอตตัปปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปหมั่นเจริญสติและปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณด้วยความกตัญญูนี่คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราปลอดภัยจากกรรมอันหนักหน่วงนี้และดำเนินชีวิตไปสู่หนทางแห่งความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิตให้แก่กันต่อไปนะคะ